ถ้าการแอบรักนั้นมีเสียงคุณคิดว่าโลกใบนี้จะเปลี่ยนไปยังไงจะเป็นหัวใจที่เต้นรัวขึ้นหรือว่าเป็นหัวใจที่ความผิดหวังหนังเรื่องที่จะพูดถึงในวันนี้ถูกเรียกว่าเป็นเพดานของการแอบรักใช้เวลา14ปีโดยการแอบรักที่มีแต่ตัวเองเท่านั้นที่รู้มีคนบอกว่าเขาแสดงออกหวานเกินไปหวานจนบางคนอยากมีความรักแต่เมื่อดูจบกลับเต็มด้วยความรู้สึกมากมายเต็มอกเพราะว่าในชีวิตจริงการแอบรักไม่ใช่ว่าเราจะได้ความรักกลับคืนมาเสมอพวกเราใช้ชีวิตอยู่ในยุคที่ทุกต้องอย่างต้องเร็ว3 วิเลื่อนดูวิดีโอได้จบใช้เวลาตัดสินใจแค่ว่า5 นาทีจะชอบใครเพียง7 วันเปลี่ยนจากความรักที่หวานชื่นกลายเป็นเพียงความขมขื่นพวกเราคุ้นชินเหมือนกับการลองอาหารจานด่วนพอรู้สึกว่าไม่ถูกปากก็เปลี่ยนกลับลืมไปว่าความรักนั้นต้องใช้ความระมัดระวังทั้งไม่กล้าพูดแสดงออกมาแต่ในความเป็นจริงแล้วบางคนกลับใช้คำพูดที่แรงออกมาและกล้าที่จะยอมแพ้พวกเราคิดว่าการแสดงออกคือความกล้าหาญแต่กลับลืมไปว่าความรักที่แท้จริงคือการต้องปรับเข้าหากันเรื่องราวของวันนี้เริ่มต้นจากการรับรู้โดยไม่ตั้งใจอีอึนซูบังเอิญไปเปิดคอมพิวเตอร์ของเพื่อนในวัยเรียนของเธอในตอนนั้นเหมือนโลกทั้งใบของเธอหยุดหมุนไปในโฟลเดอร์นั้นมีรูปที่แบ่งเป็นปีๆวางอยู่โดยรูปเหล่านั้นมีเริ่มตั้งแต่ปี 2024 จนถึงตอนนี้ด้วยความอยากรู้อึนซูก็ค่อยๆเปิดแต่ละโฟลเดอร์ขึ้นมาแต่ในโฟลเดอร์เหล่านั้นทั้งหมดล้วนเป็นรูปของเธอตั้งแต่ชุดนักเรียนตอนมัธยมที่มัดผมหางม้าจนถึงสมัยเรียนมหาลัยมาจนถึงวัยทำงานที่เหนื่อยล้ารวมถึงการเปลี่ยนแปลงที่ในฤดูร้อนหนาวฝนหลายพันวันและคืนทุกช่วงเวลาในชีวิตของเขาได้ถูกคนคนหนึ่งบันทึกไว้อินซูเป็นนักแต่งเพลงที่ไม่ค่อยมีคนรู้จักและเจ้าของคอมพิวเตอร์เครื่องนั้นก็คือซอนอูเพื่อนที่เติบโตมาด้วยกันกับเธออินซูเลยตระหนักได้ว่าช่วงนี้ซอนอูมักจะถามเขาเสมอว่าช่วงนี้เธอมีคนที่ชอบไหมอินซูไม่รู้ว่าต้องตอบยังไงดีตั้งแต่ที่รู้ความจริงเธอมีแต่ความว่างเปล่าและพยายามหาเหตุผลเปลี่ยนเรื่องเสมออินซูคิดว่าอาจเป็นเพราะเธอกังวลมากเกินไปแต่ในคืนนั้นทั้งสองนั่งดื่มจนเมาอินซูเมาจนไม่อยากกลับบ้านตัวเองแล้วนอนหลับบนพื้นอินซูก็ได้แค่ทำเหมือนครั้งก่อนที่ช่วยห่มผ้าให้แล้วก็นอนเฝ้าดูเธอข้างๆเงียบๆซอนอูมองไปหน้าที่ตัวเองนั้นเฝ้ามองมา14 ปีหัวใจเต้นรัวเหมือนกลองอยากที่จะเอื้อมมือไปลูบแก้มของเธอเบาๆแต่พอถึงครึ่งทางก็ต้องถอยกลับมามือกำหมัดแน่นเพราะเขาไม่กล้าเขากลัวว่าถ้าทำแบบนั้นไปแม้แต่ความเป็นเพื่อนในตอนนี้ก็จะสูญเสียไปทั้งหมดในเช้าวันนั้นอินซูตื่นมาด้วยความงุนงงได้ยินเหมือนซอนอูกำลังพูดอะไรบางอย่างฉันจะเหมือนเป็นบ้าแล้วแต่เขาได้ยินไม่ชัดพอลุกไปเข้าห้องน้ำคำพูดนั้นยังคงวนเวียนอยู่ในหัวรวมกับภาพที่เธอเจอเมื่อวานนี้จู่ๆก็มีความคิดบางอย่างที่ผุดขึ้นมาเป็นไปได้ไหมว่าคนที่ซอนอูชอบจะเป็นตัวเองอินซูเป็นนักแต่งเพลงและช่วงนี้เขาก็ยุ่งมากเพราะเพลงอัลบั้มใหม่ที่เกี่ยวกับ Secret Love เขาส่งไปกี่อันก็โดนตีกลับมาหมดนี่อินซูคนเคยแบบรักใครสักคนไหมทำไมหรอคะเพลงที่คุณเขียนก็ไม่ได้แย่นะเนื้อเพลงก็ดีแต่ว่าให้ความรู้สึกที่ร่าเริงเกินไปเหมือนไม่มีความรู้สึกอยู่ในนั้นเลยผู้กำกับบอกว่าเพลงที่เธอเขียนเหมือนพระอาทิตย์ขึ้นกับดอกทานตะวันแต่การแอบรักที่แท้จริงคือเป็นเมล็ดที่เติบโตขึ้นได้แม้ในวันที่มีเมฆมากมันขมขื่นขี้อายและไม่กล้าพูดออกมาอินซูไม่อาจปฏิเสธได้เธอทั้งสวยสดใสร่าเริงมีแต่คนไล่ตามจีบเธอแต่เธอกลับไม่รู้ว่าการแอบรักคืออะไรในความวุ่นวายมากมายคนที่เธอคิดถึงคนแรกกลับเป็นซอนอูโทรไปเมื่อไหร่ไม่ว่าซอนอูจะยุ่งแค่ไหนก็จะรีบมาทันทีตั้งแต่มัธยมจนถึงตอนนี้ก็ไม่มีข้อยกเว้นแต่พอได้พูดคุยอินซูคิดว่าคำพูดวันนี้ของซอนอูดูแปลกไปเหมือนคนรักที่กำลังจะจากไปหิมะตกลงมาอย่างหนักจะผ่านไปอีก1 ปีแล้วอินซูจำได้ว่าซอนอูต้องไปเรียนที่ต่างประเทศอีก2 อาทิตย์ข้างหน้าเสนอว่าเดี๋ยวเธอจะเป็นผู้ช่วยของเขาอีกช่วยแพ็คของแพ็คกระเป๋าช่วยเขียนรายงานแต่ซอนอูรับปฏิเสธทันทีเพราะเขารู้จักซอนอูดีเกินไปบ้านของเขารกเสมอคนที่ต้องเก็บทำความสะอาดยังต้องเป็นเขาแต่ใน10 กว่าปีมานี้เขาไม่เคยปฏิเสธคำขอของอินซูได้เลยในคืนวันนั้นทั้งสองนั่งดื่มเหล้าด้วยกันอีกอินซูเมาจนไม่รู้เรื่องก็ต้องเป็นซอนอูเหมือนเดิมที่พาเธอกลับบ้านเขาถอดผ้าพันคอของตัวเองให้กับเธอเพื่ออบอุ่นร่างกายอินซูไม่มีสติจึงบอกเขาไปว่าถ้าชอบใครก็สารภาพเลยซอนอูก็มองอินซูด้วยหัวใจที่เต้นรัวแต่เขาขี้คลาดเขากลัวว่าถ้าเอ่ยปากออกไปแม้แต่เพื่อนก็คงจะไม่ได้เป็นพอส่งอินซูถึงบ้านพอส่งอินซูกลับถึงบ้านซอนอูย้ำว่าต้องอาบน้ำก่อนถึงจะนอนได้นะไม่งั้นจะเป็นหวัดระหว่างกำลังเดินกลับบ้านก็ได้รับข้อความว่าเธอเชื่อฟังและไปอาบน้ำแล้วนะด้วยการส่งรูปมาบอกที่น่ารักซอนอูมองไปที่รูปของเธอและยิ้มออกมาความสัมพันธ์ของเขาทั้ง2 คนมากกว่าที่คู่รักบางคู่ใส่ใจกันเสียอีกซอนอูไม่ได้กลับบ้านของตัวเองแฟนของพี่ชายมาที่บ้านเขาจึงทำได้แค่กลับไปทำงานที่ออฟฟิศแต่ในออฟฟิศมืดมากเขามองดูรูปที่ตัวเองถ่ายแต่กลับไม่มีสักใบที่ชอบเลยนั่นเป็นเหตุผลที่เขาตัดสินใจไปเรียนต่อที่ต่างประเทศแต่เมื่อเขาคลิกที่โฟลเดอร์เพื่อดูรูปภาพข้างในทำให้เขารู้สึกว่านี่คือผลงานที่ดีที่สุดในชีวิตของเขามันคืออึนซูทั้งหมด
จากสาวมปลายผมหางม้าสูงเมื่อ14 ปีที่แล้วจนถึงตอนนี้เป็นนักแต่งเพลงที่ต้องอดหลับอดนอนแต่ละรูปมีวันที่ชัดเจนทั้งฤดูร้อนหนาวฝนทุกช่วงเวลาของอึนซูถูกเขาเก็บไว้อย่างลับๆอันที่จริงแล้วเมื่อ4 ปีที่แล้วซอนอูก็คิดอยากที่จะสารภาพแต่มักจะกลืนคำสารภาพเหล่านั้นกลับไปเขาจำวันงานปาร์ตี้ของเพื่อนได้เพราะว่าเขาได้ที่2ในการประกวดภาพถ่ายทุกคนล้วนมาแสดงความยินดีมีแต่อึนซูที่เพิ่งโดนแฟนเก่านอกใจแสดงออกด้วยความโกรธตบโต๊ะแล้วบอกว่าจะไปด่าแฟนเก่าเพื่อนๆต่างไม่เข้าใจในเมื่อเธอสามารถหาคนที่ดีกว่านี้ได้แน่นอนซอนอูก็ดีนะแต่อึนซูบอกว่าพวกเขา2 คนจะไม่มีวันเลิกเป็นเพื่อนกันเด็ดขาดด้วยคำพูดนี้ให้ซอนอูต้องซ่อนการแอบชอบไว้ต่อไปเขากลัวว่าคำสารภาพของเขาจะรบกวนอึนซูกลัวความสัมพันธ์จะมีปัญหาแม้แต่เพื่อนก็เป็นไม่ได้กลัวกลายเป็นคนที่ทำให้เธอไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้การแอบชอบนี้จึงได้แต่เก็บซ่อนไว้คอยห่วงอยู่ห่างๆซ่อนอยู่ในรูปที่แอบถ่ายวันรุ่งขึ้นฮยอนอูเก็บสัมภาระและไปที่บ้านของอึนซูพบข้อแก้ตัวว่าจะไม่อยู่นะต้องไปสมัครเป็นผู้ช่วยแน่นอนว่าซอนอูต้องได้เก็บกวาดบ้านของเธอที่ไม่ได้เก็บมานานทั้งทำอาหารรสเลิศอึนซูแซวว่าเขาไม่ได้ไปเรียนการถ่ายภาพที่ต่างประเทศหรอกแต่ไปเรียนทำอาหารซอนอูทำได้แค่ยิ้มแล้วมองดูเธอด้วยความเอ็นดูแต่ที่เขามาที่นี่เพราะมีความหมายแอบแฝงเขาอยากมาดูให้ชัดว่าอึนซูโสดจริงใช่ไหมแต่พอลองถามดูอึนซูก็ทำเป็นเปลี่ยนเรื่องพูดถึงผู้กำกับเขียนที่ขอเนื้อเพลง Secret Love หัวใจของซอนอูเจ็บขึ้นมาทันทีเริ่มสงสัยว่าอึนซูชอบคนอื่นอยู่หรือเปล่าวันเหล่านั้นเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุดของพวกเขาอึนซูจดจ่ออยู่กับการคิดเพลงซอนอูอยู่ข้างๆเพื่อช่วยจัดเรียงเหนื่อยก็พากันไปช้อปปิ้งเดินเล่นด้วยกันแม่ของอึนซูมาเยี่ยมอย่างกระทันหันไม่แปลกใจเมื่อเห็นซอนอูอยู่ด้วยในฐานะแม่เขาสามารถเห็นความรู้สึกของซอนอูได้อย่างรวดเร็วรีบดึงทั้ง2ให้มานั่งด้วยกันหยิบไพ่ทาโร่ออกมาแล้วให้ซอนอูจั่วไพ่3 ใบบอกว่าสามารถวัดได้ว่าเขามีคนที่ชอบอยู่ในใจไหมมือของซอนอูสั่นและดึงไพ่ออกความในใจมันเปิดเผยมานานแล้วอึนซูก็อยากลองแต่แม่ดันว่าดึกแล้วต้องไปหาพี่สาวต่อด้วยก่อนที่จะไปเขายื่นการ์ดให้ซอนอูให้ถือว่าเป็นไพ่โชคดีแล้วกันแล้วตบไหล่เขาเบาๆเขาโล่งใจที่จะมอบอึนซูให้ซอนอูดูแลเพราะเขารู้ทุกอย่างรู้ว่าซอนอูรู้สึกยังไงฉันรู้ด้วยว่าลูกสาวของตัวเองคุ้นเคยกับการมีอยู่ของซอนอูมานานแล้วเกียร์ของโชคชะตามักจะหมุนโดยไม่ได้ตั้งใจตอนนั้นซอนอูกำลังอาบน้ำอยู่ก็ดันมีสายเข้ามาอึนซูเลยต้องรับแทนเป็นสายของเพื่อนร่วมงานบอกให้ซอนอูรีบส่งรูปให้ขอให้อึนซูเปิดคอมส่งรูปให้หน่อยอึนซูเปิดเข้าไปตามที่เพื่อนบอกดันเปิดเข้าไปเจอรูปของตัวเองทั้งหมดเขาค่อยๆเลื่อนไปเรื่อยๆและเธอก็จำสิ่งที่ซอนอูถามเธอเสมอช่วงนี้เธอมีคนที่ชอบไหมคิดถึงคืนนั้นครึ่งประโยคที่ได้ยินไม่ชัดหลังจากดื่มมากเกินไปนึกถึงแววตาที่หลบๆซ่อนๆทุกครั้งที่มองเธอคิดถึงทุกสิ่งที่เขาทำเพื่อเธอในที่สุดเธอก็เข้าใจคนที่ซอนอูแอบรักมาตลอดก็คือเธอความทรงจำของสมัยม.ปลายเข้ามาในหัวของเธอในเวลานั้นพวกเขาไม่เคยแยกจากกันเธอใช้เงินค่าขนมที่เขาเก็บไว้เป็นเวลานานซื้อกล้องตัวแรกให้ซอนอูเธอไม่คิดว่ารูปแรกที่ซอนอูถ่ายก็คือเธอรูปนั้นถูกซ่อนอยู่ที่หน้าโฟลเดอร์มีวันที่ชัดเจนความทรงจำที่สดใสทำให้หัวใจของอึนซูยุ่งเหยิงมิตรภาพหลายปีมานี้มีค่าเกินไปเขากลัวจะสูญเสียมิตรภาพครั้งนี้ไปโดยแม้แต่เพื่อนก็ทำไม่ได้เขาทำได้แค่แสงเป็นไม่รู้และไม่มองซอนอูซีมจะมองเห็นอะไรบางอย่างเขาเตรียมช่อดอกไม้แล้วมองไปที่อึนซูและพูดเบาๆว่าฉันตกหลุมรักผู้หญิงคนนี้มา8 ปีแล้วเขาบอกว่าผู้หญิงคนนั้นนอกจากแม่เป็นคนเดียวที่เชื่อใจเขาไม่ว่าเขาจะทำอะไรเขาก็จะสนับสนุนเขาโดยไม่ลังเลเขาไม่รู้ว่าควรจะสารภาพกับเขาดีไหมหัวใจของอึนซูเต้นแรงเธอรู้ว่าเขากำลังพูดถึงตัวเองแต่ก็พูดอะไรไม่ออกพอวันรุ่งขึ้นอึนซูแอบออกจากบ้านพยายามที่จะหลบหนีแต่ก็ยังบังเอิญเจอซอนอูที่อยู่ข้างล่างเขาไม่ได้พูดอะไรเพียงแต่ทำเหมือนเดิมหยิบผ้าพันคอให้อึนซูอย่างระมัดระวังมันทำให้หัวใจของอึนซูเต้นรัวขึ้นมาอีกครั้งซอนอูไม่ได้ทำแค่ข้าวเช้าให้นะแต่ยังซ่อมจักรยานที่เสียไว้ให้ด้วยซึ่งเป็นจักรยานคันแรกในชีวิตของเธอที่ซอนอูสอนเธอขับและเสียมานับครั้งไม่ถ้วนเขาก็ช่วยเธอซ่อมเสมออึนซูรู้สึกว่าวันนี้ซอนอูยังไงก็ต้องสารภาพอย่างแน่นอนเขาตื่นตระหนกและหาข้อแก้ตัวที่จะไปปาร์ตี้กับเพื่อนๆบอกว่าคงจะกลับมาช้านะซอนอูมองไปยังแผ่นหลังที่รีบร้อนแสงในดวงตาของเขาเริ่มลดลงเรื่อยๆลมพัดมากระทบใบหน้าแต่เวลาที่รอคอยนั้นยาวนานเสมอซอนอูนั่งรออย่างกระสับกระส่ายอยู่ที่บ้านดูนาฬิกาพร้อมกับความไม่สบายใจอึนซูที่กำลังปาร์ตี้กันอยู่ข้างนอกและยุ่งอยู่กับการทำให้ตัวเองมึนงงในที่สุดก็ตอบรับคำเชิญของนักเขียนเพลงนักเขียนเพลงรู้สึกประทับใจกับอึนซูสารภาพอย่างที่กล้าหาญที่ร้านอาหารอึนซูไม่ได้ตอบรับหรือปฏิเสธแค่งุนงงอยู่ที่เดิมโชคดีที่ซอนอูเดินเข้ามาพอดีซอนอูไม่ได้หลบหนีแต่กลับนั่งลงข้างอึนซูและแสดงออกว่าหึงเวลาเจอคู่แข่งแต่เพราะอึนซูอยู่ข้างเขาจึงแกล้งทำเป็นเหมือนสงบ
จนกระทั่งอึนซูไปเข้าห้องน้ำนักเขียนคนนั้นลุกขึ้นซอนอูคิดว่าเขาจะทำอะไรหยิบบทไวน์ขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวแต่กลับพบว่านักเขียนเพลงเพื่อหยิบผ้าพันคอที่เธอทำตกไว้นักเขียนเพลงมองไปที่ซอนอูพูดตรงๆว่าฉันสารภาพกับอึนซูแล้วนะซอนอูอึ้งอยู่นานเพียงแต่มองไปที่ขวดไวน์แดงบนโต๊ะดวงตาเต็มไปด้วยความขมขื่นเขาจำได้ว่าอึนซูบอกว่าเธอเกลียดไวน์แดงดื่มแล้วจะปวดหัวแต่วันนี้เธอไม่ได้ปฏิเสธแม้แต่ดื่มกับนักเขียนเพลงซอนอูคิดว่านี่คงเป็นคำตอบของเธอแล้วเขายินดีรับคนใหม่และผู้ชายคนนั้นไม่ใช่เขาตอนจะไปนักเขียนบอกกำลังรอคนขับรถอึนซูอยากให้ซอนอูไปด้วยกันแต่เขาบอกว่าตัวเองไปก่อนนะเขาตัดสินใจจะปฏิเสธแม้ใจจะเจ็บมากแค่ไหนก็ไม่อยากให้อึนซูลำบากใจนี่แหละคือความรักของซอนอูทั้งกว้างขวางและมีเหตุผลพออึนซูกลับถึงบ้านพบว่าจักรยานถูกซ่อมแล้วถูกทำความสะอาดอย่างใหม่เอี่ยมทันใดนั้นเธอจึงจำได้ว่าตอนซอนอูสอนเธอขับจักรยานแค่จับเบาะอันนี้ไว้นะแล้วค่อยๆวิ่งไปที่นี่มีความทรงจำมากมายของพวกเขาอึนซูนั่งที่ประตูพร้อมกับผ้าพันคอในแอนของเธอรอซอนอูทั้งคืนนั้นเขาคิดมากในที่สุดเธอจึงรู้ว่าเธอไม่ได้กลัวจะสูญเสียมิตรภาพแต่กลัวเสียซอนอูไปความรู้สึกของเธอต่อเขาไม่เคยเป็นมิตรภาพที่บริสุทธิ์แต่เพียงเพราะโดนเขาว่าเพื่อนบังไว้และตอนนี้เธอเพิ่งรู้ตัวเธอก็ชอบซอนอูมานานแล้วอึนซูพยายามโทรหาแต่ก็โทรไม่ติดเธอจึงไปหาซอนอูที่ทำงานแต่พบว่าเขาไปเรียนต่างประเทศแล้วไม่ใช่แค่ให้เก่งขึ้นแต่เป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งใหม่ขอแค่ร่วมงานกับอีกบริษัทหนึ่งได้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีและอาจไม่กลับมาอีกตลอดไปเธองงไปหมดทำไมเขาไม่เคยบอกเธอเรื่องบอกแค่ว่าต้องไปเรียนต่อแค่ช่วงสั้นๆอึนซูกลับบ้านไปด้วยความผิดหวังแต่กลับเจอซอนอูอยู่หน้าบ้านและบอกว่าเบาะหลังของจักรยานไม่ได้ทาสีนะเพราะเขาอยากให้ทุกครั้งที่เธอมองเห็นมันจะได้คิดถึงเขาอึนซูกลัวว่าหากเขาแสดงความรู้สึกออกไปซอนอูจะทิ้งโอกาสที่จะได้ไปเรียนต่างประเทศและนักเขียนพูดถูกความรักไม่ใช่การทำให้อีกฝ่ายกดดันแต่เป็นการสนับสนุนให้อีกฝ่ายได้ดีและแล้วการจากลาก็เกิดขึ้นในที่สุดซอนอูถือกระเป๋าเดินทางยินมองอึนซูและบอกว่าอยากกินอาหารมั่วนะอย่าลืมกินข้าวด้วยล่ะคำพูดเหล่านี้เหมือนกับตอนที่อึนซูส่งเขาเข้ากรมทหารไม่ผิดเลยพอเขาจะไปอึนซูตะโกนตามหลังมาว่าเดินทางปลอดภัยนะซอนอูหันหลังกลับมาและกอดเธอแน่นนี่เหมือนกับสิ่งที่เขาเคยพูดไว้ว่าฉันชอบผู้หญิงคนหนึ่งมา8 ปีพอซอนอูไปเรียนต่างประเทศอึนซูเหมือนเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยทั้งทำอาหารกินเองพอทำเสร็จต้องส่งรูปไปให้ซอนอูดูเสมอสวมผ้าพันคอทุกครั้งก่อนออกจากบ้านแต่อาชีพของเธอก็ค่อยๆเปลี่ยนไปเช่นกันได้เขียนเคงให้ศิลปินและเป็นนักเขียนเคงที่โด่งดังแต่พอตกกลางคืนหัวใจก็จะรู้สึกว่างเปล่ามักจะคิดถึงซอนอูเสมอคิดถึงความอบอุ่นทุกช่วงเวลาที่มีด้วยกันถ้ามีเขาอยู่ด้วยจะดีแค่ไหนนะอึนซูไปที่บริษัทของซอนอูทุกวันนั่งมองดูกล้องดูข้อความทั้งโทรไม่ติดอ่านไม่ตอบนักเขียนขอให้เธอไปพบที่ร้านอีกครั้งเพื่อจะสารภาพแต่ครั้งนี้เธอรีบปฏิเสธอย่างไม่ลังเลเธอบอกว่าฉันไม่ชอบไวน์แดงและไม่เคยชอบเลยฉันคิดว่าถ้าฉันได้ชิมมันฉันก็คงจะชอบแต่สุดท้ายก็พบว่าไม่ชอบยังไงก็คือไม่ชอบเหมือนความรู้สึกของเธอที่มีต่อนักเขียนเป็นแค่ความนับถือไม่ใช่ความรักและความรักของเธอได้มอบให้กับคนที่เติบโตมากับเธอนานแล้วเด็กชายที่ปกป้องเธออย่างเงียบๆมา14 ปีในที่สุดนักเขียนก็เข้าใจยิ้มแล้วบอกว่าไม่เป็นไรถึงยังไงก็ยังเป็นเพื่อนกันได้นะคำปฏิเสธของอึนซูทำให้เขารู้สึกว่าความอึดอัดของเขาถูกดึงออกมาในที่สุดพออึนซูกลับมาถึงบ้านก็พบรองเท้าคู่ที่คุ้นเคยอยู่หน้าบ้านหัวใจเต้นรัวขึ้นมาทันทีคิดว่าซอนอูกลับมาแล้วรีบตะโกนเรียกชื่อของเขาแต่กลับกลายเป็นเพียงแม่ของเธอแม่ดูหน้าลูกสาวที่ดูผิดหวังก็หยิบไพ่ทาโร่ออกมาแล้วให้เธอหยิบเมื่อหยิบไพ่ใบสุดท้ายออกมาบอกว่าไพ่ใบนั้นเหมือนตอนที่ซอนอูจับเลยเธอถามแม่ว่าทำไมตอนนั้นแม่ถึงบอกว่าคนที่ซอนอูชอบนั้นอยู่แสนไกลแม่หัวเราะแล้วบอกว่าเพราะแม่โกหกเขาไงอึนซูมองไปที่ไพ่ใบนั้นและตัดสินใจที่จะส่งข้อความไปบอกว่าฉันคิดถึงนายมากแต่ก็ไม่กล้ากดส่งกลัวว่าซอนอูจะไม่ชอบเธอกลัวว่าสารภาพจะเพิ่มภาระให้เขาเอาตุ๊กตาที่ตอนเด็กๆพวกเขาซื้อด้วยกันออกมาเอามันสวมด้วยผ้าพันคอของซอนอูแล้วเขย่าเบาๆพบว่าข้างในมีอะไรบางอย่างพอเปิดซิปดูก็เห็นสร้อยคอพร้อมจดหมายที่ซอนอูหวังว่าทุกช่วงเวลาในชีวิตของเธอจะมีฉันอยู่เสมอน้ำตาของอึนซูไหลออกมาอดไม่ได้ที่จะส่งข้อความไปว่าฉันคิดถึงนายจังแต่หลังจากส่งข้อความไปไม่มีแม้แต่การตอบกลับวันเวลาผ่านไปทีละวันอึนซูยังคงไปที่บริษัทของซอนอูทุกวันเพื่อรอมีอยู่วันหนึ่งเธอเดินผ่านร้านดอกไม้ที่ซอนอูเคยซื้อให้เห็นใบหน้าที่คุ้นเคยกำลังเดินออกมาด้วยรอยยิ้มแ
แววตายังคงอบอุ่นเหมือนเมื่อก่อนอึนซูเหมือนกำลังฝันอยู่จนซอนอูเข้ามาทักพร้อมกับรูปหมายของเธอบอกว่าฉันกลับมาแล้วเขาเอาของขวัญกลับมามากมายเป็นของที่อึนซูชอบทั้งนั้นเลยอึนซูงอนแล้วถามกลับไปว่าทำไมไม่ตอบข้อความเลยซอนอูแค่ยิ้มแล้วไม่ได้พูดอะไรเพราะเขากลับมาได้แค่10 วันแต่ทั้งสองก็กลับเลือกลากไม่กล้าพูดอะไรจนลูกพี่ลูกน้องของซอนอูปรากฏตัวขึ้นทั้งสองคุยกันเรื่องภาพถ่ายกันอย่างสนิทสนมเวลานั้นอึนซูรู้สึกเหมือนโดนทิ่มแทงหัวใจและรู้สึกหึงหวงเป็นครั้งแรกมองดูเขาแนะนำตัวลูกพี่ลูกน้องให้รู้จักความหึงหวงเพิ่มขึ้นทันทีเธอรู้ว่าคุณไม่สามารถนั่งนิ่งๆได้อีกต่อไปเธอส่งข้อความเพื่อเชิญซอนอูไปกินอาหารเย็นด้วยกันแต่เขากลับบอกว่าอยู่ที่ทำงานยุ่งอยู่ขอตัวออกมาไม่ได้อึนซูรู้สึกเสียใจควานหาเสื้อผ้าในตู้มาใส่พร้อมกับเอาของที่ซอนอูชอบไปที่บริษัทแต่พอไปถึงบริษัทก็เห็นซอนอูมั่วแต่คุยง้อสับกับรุ่นน้องและไม่สนใจเธอเลยเธอสะบัดเสื้อโค้ทเพื่อเรียกร้องความสนใจแต่ก็โดนเมินหยับกล้องออกมาดูแต่กลับโดนลูกน้องห้ามว่านี่เป็นกล้องรักของพี่ซอนอูเลยนะความโกรธของอึนซูเพิ่มขึ้นมาแต่เธอก็ยังกลั้นไว้เธอไม่ควรเอาตัวเองเปรียบเทียบกับผู้หญิงคนนี้ได้เธอนั่งอยู่ข้างนอกบนบันไดหยิบไพ่ทาโร่ออกมาแล้วบอกตัวเองให้อดทนจนถึงตอนดึกทั้งซอนอูและรุ่นน้องเดินออกมาได้ยินที่รุ่นน้องสารภาพกับซอนอูรู้อยู่แล้วว่าเธอแอบฟังอยู่พอส่งรุ่นน้องไปก็เดินไปหาอึนซูหน้าแดงแล้วบอกว่าเธอต้องการให้เขาเดินกลับบ้านกับเธอถนนในคืนนั้นดูเหมือนจะสั้นเป็นพิเศษในแป๊บเดียวก็มาถึงชั้นล่างของบ้านอึนซูซอนอูกลับพูดขึ้นมาว่าตอนนั้นเราบอกว่าเราจะเป็นเพื่อนกันตลอดชีวิตประโยคนี้เหมือนน้ำเย็นที่เทลงบนหัวใจของอึนซูเธอหยุดนิ่งอยู่กับที่บอกว่าใช่เธอบอกว่าจะเป็นเพื่อนกันไปตลอดชีวิตแต่ตอนนี้เธอไม่อยากเป็นแค่เพื่อนแล้วแต่ความกล้าหาญที่รวบรวมได้ในที่สุดก็หายไปในทันทีรีบวิ่งขึ้นตึกไปเต็มไปด้วยความเสียดายว่าวันหยุดของซอนอูกำลังจะหมดไปแต่ที่เธอไม่รู้คือการจากกันครั้งนี้ยังจะได้เจอกันอีกไหมวันต่อมาเธอขี่จักรยานไปยังที่ที่พวกเขาชอบเล่นด้วยกันตอนเด็กเห็นภาพพวกเขาตอนเด็กที่เล่นด้วยกันตอนนั้นเธอก็เข้าใจว่าการแอบรักมันเป็นยังไงคือการหึงเวลาที่เห็นเขาอยู่กับคนอื่นทั้งอยากเข้าใกล้แต่ก็กลัวสูญเสียและกลัวการมีอยู่แต่เขาไม่อยากพลาดโอกาสนี้อีกแล้วเธอนัดซอนอูให้มาเจอกันที่เดิมที่เคยเล่นด้วยกันมีความทรงจำมากมายที่นี่พอซอนอูมาถึงเธอก็อยู่รอแล้วมองไปที่เขาและสูดหายใจเข้าลึกๆในที่สุดก็พูดคำที่ซ่อนอยู่ในใจออกมาฉันชอบนายเธอบอกว่าตอนที่ส่งเขาไปเข้ากรมเธอร้องไห้หนักมากนึกว่าอาจเพราะแค่เสียคนที่นั่งกินข้าวด้วยกันทุกวันไปแต่ตอนนี้เข้าใจแล้วว่ามันเป็นการสูญเสียคนรักเธอบอกว่าเธอคุ้นเคยกับทุกอย่างเกี่ยวกับเขามานานแล้วนึกว่าเป็นแค่มิตรภาพแต่ต่อมาเพิ่งรู้ว่าคือความรักเธออาจกลัวที่จะสูญเสียมิตรภาพเกือบ20 ปีแต่ยิ่งกลัวที่จะคิดถึงเขาและเสียใจไปตลอดชีวิตคำพูดของอึนซูกระทบหัวใจของซอนอูทีละคำซอนอูหยิบบันทึกเนื้อเพลงของอึนซูออกมามิตรภาพ20 ปีในที่สุดก็มาถึงบทสรุปที่ประสบความสำเร็จ14 ปีแอบรักณเวลานี้มันกลายเป็นการเดินทาง2 ทางเขาจูบอึนซูจูบนี้สาย14 ปีและไม่เคยหายไปมีความอ่อนโยนซ่อนอยู่ในนั้นมากมายความคิดถึงหวงหาญสิ่งที่ทำให้คนดูประทับใจมากที่สุดเกี่ยวกับเรื่องนี้ไม่ใช่ช่วงเวลาที่พวกเขาอยู่ด้วยกันในที่สุดแต่เป็นการที่ซอนอูพยายามเอื้อมมือออกไปนับครั้งไม่ถ้วนจนทำให้เขาถึงหัวใจของอึนซูได้ในที่สุดแม้จะมือการหล่นนี้แต่สุดท้ายก็กลับมาเพราะมิตรภาพนั้นสำคัญเกินไปจนกลัวว่าพูดไปแล้วจะทำให้สูญเสียดังนั้นจึงอยากเป็นเพื่อนตลอดชีวิตหนังเรื่องนี้บอกกับเราว่าการแอบรักไม่ใช่ความขี้ขลาดแต่เป็นความอ่อนโยนชนิดหนึ่งและหากเราไม่พูดตอนนี้อาจทำให้เสียใจไปตลอดชีวิต